สวัสดีครับทั้ง FC และไม่ใช่ FC ของเตาดินช่องเตาดินไร้ควันนะครับพอดีผมได้ล้างระบบแอร์แล้วก็ระบบหลายอย่างเลยแหละนะครับทั้งสีทั้งเครื่องยนต์ทั้งระบบความร้อนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปเรื่องแอร์ผมต้องขอโทษนิดนึงคือว่าผมมันทำคนเดียวครับมันไม่มีคนถ่ายให้แล้วเมื่อกี้พอคิดได้ก็คืออย่างน้อยที่สุดเราเก็บเป็นไว้ในช่องเราเงี้ยเผื่อใครอยากมาดูอยากอะไรก็จะได้เผยแพร่ออกไปได้แล้วก็ส่วนตัวผมด้วยก็คือว่าถ้าในกรณีเราลืมเราจะได้ไม่ต้องไปจดจำที่อื่นนะเราก็ทำตามในคลิปเราเลยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมตัดตรงนี้ออกนิดนึงนะเรื่องคอยคอยร้อนหรือคอนเดนเซอร์นะครับแล้วก็คอนเดนเซอร์ตัวเย็นมีสองอย่างนะเดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูนะครับระบบแอร์ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าเราต้องศึกษาก่อนนะศึกษาให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยทำครับเมื่อก่อนนี่คือผมติดที่ว่าไม่ทำเรื่องแอร์สักทีเนี่ยคือเรื่องการเปลี่ยนคอมใหม่คอมเพรสเซอร์ผมพังผมคอมเพรสเซอร์พังนี่คือเรื่องคือไปเปลี่ยนลูกปืนถอดไอ้คอนแทคไอ้ที่ไฟไปเลี้ยงแล้วว่ามันแปะกันให้ตัวเครื่องมันฉุดกำลังคอมแอร์เนี่ยผมดันไปเอาค้อนทุบบางส่วนแล้วมันพังนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับซีนะซีนโอเคแต่พอดีมันทำเพชเชอร์ไม่ได้นะครับมันทำความดันทำแรงดันไม่ได้เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงคอมเพรสเซอร์เนี่ยคือเขาจะเอาอากาศนะครับเหมือนอากาศนี่แหละนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นฟรีออน134A นะครับนี่คือตัวที่เราใช้น้ำยาเรียกง่ายๆน้ำยาแอร์แล้วกันนะครับตัวเนี้ยมันจะต้องอยู่ในรูปแบบของเหลวเวลาใช้งานนะครับแต่ทีนี้พอมันโดนแลกเปลี่ยนความร้อนที่อากาศในห้องบริษัทเรามันร้อนมากเท่าไหร่ปุ๊บไอตัวเนี้ยมันก็จะกลายเป็นไอละเป็นไอปุ๊บทำยังไงให้มันเป็นของเหลวเหมือนเดิมแล้วก็ผ่านคอมเพรสเซอร์ว่างั้นเถอะคอมเพรสเซอร์มีหน้าที่คือต่างจากปั๊มทำหน้าที่เหมือนปั๊มนะครับแต่ปั๊มเนี่ยคือเขาดูดของเหลวแล้วก็ออกเป็นของเหลวถูกไหมครับแต่คอมเพรสเซอร์นี่คือดูดอากาศแล้วก็ให้มันเป็นของเหลวอัดให้มันเป็นของเหลวฉะนั้นมันจะมี2ฝั่งก็คือที่ต่อกับที่เขาเนี่ยวัดกันเนี่ยมันเห็นไหมมีไอสายนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับสั่งซื้อออนไลน์ได้หมดนะครับทุกวันนี้ไอตัวแว็กไอตัวที่ดูดความชื้นไอดูดอากาศออกจากระบบแอร์ที่เวลาเราล้างเสร็จเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันมีขายตัวละ200 กว่าบาทก็มีนะครับดูได้ในออนไลน์เนาะแต่พอดีน้องชายเขาทำระบบแอร์ด้วยไงนะครับผมก็เป็นอาจารย์ผมด้วยนะครับเราก็ได้ปรึกษาเขาบางอย่างนะเขาเอาคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นนี่แหละมาทำเป็นตัวแว็กนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเนี่ยสั่งออนไลน์เลยเนี่ยหมดนี่ราคาไม่ถึง1,000นะครับเนี่ย3 อย่างนี่นะแต่ว่าดีท่อทางเห็นไหมท่อทางไฮเพรสเชอร์นี่ไม่มีนะครับจริงๆก็สำคัญนะมันจะมี2 ส่วนก็คืออย่างของผมเนาะโซลูน่าหยดน้ำเนี่ยมันจะมี L ก็คือ low pressure นะครับฝั่งนี้แหละที่เราต่อเข้าเวลาแว็กอากาศออกจากระบบหรือเวลาเติมน้ำยาแอร์เราเข้าด้านนี้นะครับแล้วก็มี high ของผมยังอยู่ตรงเนี้ยครับ high pressure ก็คือไอตัวนี้เห็นไหมพังหมดแล้ว แม้กระทั่งไอตัวpressure switch ตรงผมก็เจ๊งนะผมต่อเอามาบัดกีเอาอะไรกันนี่แหละก็คือยังใช้ได้นะครับตอนนี้โอเคแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวอธิบายเรื่องระบบแอร์นิดนึงเมื่อก่อนนี่ผมพอไปดูคลิปที่ค่อนข้างจะลึกนะครับมันก็ทำให้เรางงเพราะเราจะต้องทำเลยไงเราทำไงให้มันรู้เรื่องวะจริงๆแล้วมันมีคลิปบางคลิปเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะเขาจะบอกอธิบายระบบแอร์ค่อนข้างง่ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็งงว่าไอเพชเชอร์สวิตตัวเนี้ยมันไปทำหน้าที่อะไรนะเพชเชอร์สวิตก็คือสวิตความดันนั่นแหละนะครับแล้วก็มีอีเวฟเลตตรงอีเวฟข้างในเราคอยเย็นนะครับที่เราเรียกคอยเย็นมันจะมี expansion valve ตัวหนึ่งนะครับไอตัวนั้นเป็นตัวพ่นน้ำยาแอร์เข้าไปในท่อแอร์นะครับในระบบ
ถ้าอากาศร้อนมากร้อนน้อยอะไรเงี้ยมันจะเป็นไดอะแฟรมเป็นวาล์วไดอะแฟรมไอตัวนั้นผมก็งงว่าไอแล้วถ้าเกิดเราไอตัวนี้เราไม่ทำงานแล้วเราต่อตรงได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับช่วงนั้นผมจะงงว่าแล้วมันจะทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวนี้จริงๆแล้วมันก็ทำงานเป็นเวลาเพชเชอร์มันเกินไงเพชเชอร์มันดันเกินปุ๊บเขาถึงเรียกเพชเชอร์สวิตช์นะครับมันจะดันตัวเนี้ยให้ส่งสัญญาณไปให้ที่คอมนะครับส่งสัญญาณหรือตัดสัญญาณเนี่ยผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้นะครับแมวนี่ก็ยุ่งอยู่นี่แหละตัดสัญญาณไปที่คอมนะครับส่งสัญญาณไปที่คอมเพื่อให้คอมทำงานแล้วก็ให้ไอเพชเชอร์ทางดูดเราเนี่ยทางซักชั่นเนี่ยนะครับมันต่ำลงนะครับแล้วก็เข้าไปพ่นในคอยเย็นเรานะครับมีแค่นี้วาล์วมีแค่2ตัวนะครับมีไอตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นไอ expansion valve ข้างในมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะมันไม่เหมือนรุ่นเก่านี่เป็นขดแล้วก็เป็นไดอะแฟรมอยู่บนหัวแต่รุ่นใหม่นี่เขาจะเป็นบล็อกนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆตัวนี้แหละนะครับต้องดูตีมากดิโอเคเดี๋ยวไงเนี่ยตัวนี้นะเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยเราต่องี้ครับหลังจากที่คุณล้างระบบเสร็จนะล้างพวกคอยร้อนเสร็จล้างท่อแอร์ถอดได้หมดเลยนะครับก็ไล่ถอดตรงไหนมันขวางปุ๊บเนี่ยถ้าใครยังจำอะไรไม่ได้ก็คือถ่ายรูปไว้นะครับพยายามถ่ายรูปไว้อย่าไปมั่วนะมั่วแล้วเดี๋ยวประกอบผิดนะครับหมายถึงว่าระบบเครื่องสายไฟเครื่องอะไรเงี้ยผมทำหลายอย่างนะเพราะว่าทั้งระบบตัดแก๊ส LPG ออกจากรถผมคือไอ้ที่ว่าทำคลิปไปคลิปนึงน่ะเมื่อก่อนนี่ผมไม่เอากล่องมันออกไงสายไฟก็อยู่เต็มเนี้ยผมเลยมาไหนทำแล้วก็ทำให้หมดเลยนะครับมีเวลาเนี่ยก็เปิดเนี่ยนะครับเปิดฝาวาล์วตัวเนี้ยครับมันจะเป็นส่วนใหญ่เป็นงี้แหละผมว่านะเพราะว่าเห็นหลายรุ่นก็เป็นแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยจ้ำลงไปแล้วก็กดนะจริงๆไอ้รูปพวกนี้จริงๆผมเห็นหลายคลิปที่เขาทำแบบนี้เนี่ยคนดูเยอะเพราะว่าเขาเข้าใจไงไม่เหมือนไอ้แค่นี้เสร็จแล้วครับแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้ผมบอดี้เปิดตัวนี้ไว้ แอร์มันเลยออกเห็นไหมฟิยอนนั่นก็คือน้ำยา 134A นะครับปิดให้ดีนะครับเห็นเพชเชอร์ทางด้านโลเพชเชอร์ไหมครับมันจะอยู่ที่ประมาณ80-90นะครับเพราะตอนนี้รถเรายังไม่รันไงนะครับถ้ารถเรารันคอมมันรันปุ๊บเนี่ยคอมเพรสเซอร์เนี่ยทำหน้าที่ตอนที่ว่าคอนแทคมันติดนะมันติดเพราะว่าแอร์ไม่เย็นเงี้ยคอนแทคมันจะตึ้งแล้วมันก็จับมันก็เป็นระบบแค่ปิดเปิดนั่นแหละนะแอร์รถยนต์เนี่ยมันไม่ได้อะไรมากนะไม่ละเอียดอะไรมากแต่ว่าผมไม่รู้นะรุ่นใหม่ๆแล้วเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เขาละเอียดขนาดไหนนะครับจริงๆแล้วยิ่งน่าจะมีแหละนะเพราะรถตัวนี้ก็ประมาณ22ปีแล้วครับผ่านมา22ปีแล้วมันก็ต้องมีระบบที่ดีขึ้นทำให้มันละเอียดไงแต่ดั้งเดิมเลยเนี่ยมันแค่ปิดเปิดนะพอร้อนพอได้เทอร์โมสตัตวัดได้ว่ามันเริ่มร้อนแล้วก็ปุ๊บก็เปิดก็คือปล่อยไฟไปให้กับไอตัวแต่คัดของคอมแอร์เนี่ยแล้วคอมแอร์มันก็ทำงานนะครับแล้วก็อัดน้ำยาฉีดก็แค่นี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าเวลาอันนี้คือผมเติมน้ำยาเรียบร้อยหมดแล้วนะเราต้องแว็กก่อนนะครับก็คือเอาสายมาต่อนะครับเพื่อแว็กไอตัวนี้ก็เป็นตัวดูดถูกไหมดูดแล้วก็ปล่อยออกแค่นั้นเองแล้วไอ้เกเนี่ยเกวัดเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะครับมันไม่ใช่อยู่อย่างนี้นะอันนี้คือน้ำยาอยู่ในระบบปุ๊บมันก็จะค่อยๆลงมาจนถึงจุดเนี้ยนะครับคุณจะอ่านเป็นไอ้ PSI ระบบไอ้เพชเชอร์เป็น PSI เป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนหรือเป็นบาร์เป็นอะไรก็แล้วแต่นะแต่เกส่วนใหญ่เนี่ยคือช่างเขาจะอ่านเป็น PSI นะครับมันก็จะลงมาอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมลงมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บถ้าคุณจำไม่ได้ว่าเข็มอยู่ตรงไหนคุณก็มาร์กไว้เหมือนผมมาร์กไว้นะครับมาร์กไว้พอแว็กสักพักหนึ่งสัก20-30 นาทีเพราะระบบมันไม่ได้ใหญ่นะไม่ต้องแว็กนานครับไม่ต้องเป็นชั่วโมงหรอกนะครับแว็กปุ๊บแล้วคุณก็ปิด
ปิดตัวเนี้ยนะครับปิดไม่ให้ปั๊มมันดูดแล้วก็เอาไอ้ปลั๊กออกซะนะครับแล้วก็ปิดตัวนี้เพชเชอร์มันก็อยู่เดี๋ยวจะงงเข็มก็อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับแล้วคุณมาร์กไว้คุณก็ปล่อยไว้สักชั่วโมงก็ได้นะครับถ้านานๆหน่อยยิ่งดีว่าดูว่ามันเข็มมันตีกลับไหมมันปื๊ดขึ้นไปมาอยู่ที่ศูนย์นี่แสดงว่าระบบเรารั่วแล้วนะครับอันนี้คือการเทสลีดง่ายๆนะก็คือถ้าเพื่อนๆใช้บางคนเขาเอาน้ำยาล้างจานอย่างเงี้ยไปรูปตรงนั้นตรงนี้จริงๆมันทำแบบนี้ก็ได้แต่ถ้ารู้รั่วแล้วปุ๊บเนี่ยมันฟังเสียงนะครับพยายามอยู่ในที่เงียบมันจะได้ยินเสียงเลยนะครับได้ยินเสียงที่เงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าโอลิงคุณดีนะพวกท่อพวกอะไรเนี่ยมันไม่มีลีกครับไม่มีลีกแน่นอนไม่รั่วนะครับเสร็จปุ๊บเพราะว่าถ้าคุณคิดว่าระบบคุณโอเคละไม่รั่วแล้วนะครับก็เนี่ยไอกระป๋องเนี้ยมันจะเป็นกระป๋องเดี๋ยวไปหาดูกันเองนะที่เวลาใส่กระป๋องใส่อะไรเนี่ยมันจะเป็นไอตัวเนี้ยคือขันลงไปแล้วก็มีเข็มจิ้มลงไปแล้วน้ำยางก็ใช้งานได้นะครับผมก็ไม่เคยรู้จักหรอกก็ถามน้องชายที่เขาทำเนี่ยนะแล้วเราเอาใส่ถ้ามีอาจารย์เนี่ยดีๆเนี่ยคุณถามเลยไม่ต้องไปกลัวว่าคุณรู้ไม่รู้หรอกนะแล้วก็ใส่เข้าไปแค่นี้ครับใส่แน่นนะมันจะถ้าลีกมันก็ได้ยินเสียงแบบยีดนะแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเสร็จปุ๊บเราก็เปิดวาล์วตัวนี้ฟึบเพราะว่าเพชเชอร์ในนี้เพชเชอร์ในกระป๋องมันเยอะกว่ามันก็ต้องเข้าไปฟึบแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วความเร็วรอบที่ผมไปดูในเน็ตนะเขาบอกไว้ว่าประมาณ 1,500 รอบต่อนาทีนะครับก็ต้องทำตามนั้นนะ 1,500 รอบต่อนาทีเพื่อให้น้ำยามันเข้าไปเรื่อยๆจนมาอยู่ที่ประมาณ30หรือ40นะครับผมเติมเยอะหน่อยผมเติม35มั้งนะครับเพราะว่าผงใสคอยร้อนผมจะเริ่มไปแล้วนะแต่ว่ามันก็เย็นเจี๊ยบแล้วนะโอเคเพราะว่าผมเปลี่ยนไดเออร์เนี่ยไอตัวกรองความชื้นเนี่ยนะครับโอเคแล้วทีนี้เสร็จยังโอเคเนาะถ้าในกรณีรันไปเรื่อยๆปุ๊บนะแล้วก็ไอคันเร่งของผมอยู่ตรงนี้ผมก็เร่งเอานะครับถ้ามีมันต้องจริงๆก็ต้องมีเพื่อนสักคนหนึ่งคอยไปเหยียบคันเร่งให้นะครับหรือคุณมีวิธีล็อกคันเร่งยังไงให้มันอยู่ 1,500 รอบก็ได้นะครับแล้วก็รันไปจนได้30-40เงี้ยนะครับก็พอละก็ปิดตัวเนี้ยปิดเสร็จปิดตัวนี้ก่อนปิดวาล์วตัวนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็ปิดฝากระป๋องนะครับแล้วก็ปุ๊บก็เอาออกแล้วก็ดูสักพักนะครับดูว่าโอเคไหมระบบแล้วแอร์เย็นไหมอะไรไหมแต่คือตอนที่เติมน้ำยานี่คือเปิดระบบแอร์เต็มที่นะคือแม็กเลยนะครับเปิดให้มันทำงานแม็กเลยก็คือเดี๋ยวผมไม่รู้ของผมเป็นแบบเมนนวลเนาะของใครที่เป็นดิจิตอลก็ปรับให้มันความเย็นสูงสุดเงี้ยเปิดพัดลมสูงสุดอะไรสูงสุดหมดเลยนะครับเพื่อให้มันทำงานเต็มระบบไงนะครับโอเคแค่นี้แหละจบแล้วนะพูดง่ายๆอย่างนี้มันไม่ใช่ถ้าเราไม่รู้สตรัคเจอร์คือไม่รู้โครงสร้างมันเราทำไม่ได้นะครับก็แค่เข้าไปดูเฉยๆนะครับให้หัวเรารู้ว่าเนี่ยมันทำงานงี้เราก็ค่อยทำนะอย่าไปทำเปิดคลิปไปแล้วไปทำตามเขาเงี้ยมันไม่ได้นะงั้นน่ะเพราะเรายังไม่เข้าใจเลยมันคืออะไรถูกไหมครับโอเคนี่13 นาทีแล้วเดี๋ยวผมเอาลงเลยแล้วกันคลิปนี้เพราะว่าผมเคยลงคลิปนึงแล้วนะครับโอเคประมาณเนี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการซ่อมแอร์แบบนี้นะมัวล้างทั้งระบบเนี่ยเราไม่ต้องเข้าร้านก็ได้เพราะร้านนี่เขาก็ต้องทำตามธุรกิจเขาเนาะเขาก็ต้องค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เครื่องที่ผมซ่อมเครื่องเองอะไรเองเนี่ยคือเรื่องคือเรื่องนี้แหละนะครับถ้าเราทำได้แต่คือก่อนที่คุณจะทำเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่ามันคืออะไรนะรู้ให้จริงนะแล้วอย่างหนึ่งคือถ้าไม่รู้ระบบเครื่องเลยเนี่ยเวลาทำแอร์ปุ๊บรอบมันตกอย่างเมื่อกี้นะครับรอบเดินเบามันตกแล้วมันก็มีหลายอย่างนะการชดเชยรอบอะไรรอบเครื่องเบนซินเนี่ยนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับเราตั้งรอบไงล่ะให้มันบาลานซ์กับเวลาเราเปิดแอร์ แต่ที่ผมใช้งานมาเนี่ยครับผมไม่ใช้แอร์มาเกื
ครึ่งปีนะประหยัดกว่ากันนะถ้าในกรณีเพื่อนๆไม่วอรี่เรื่องอุณหภูมิพวกอะไรเงี้ยผมว่าเปิดหน้าต่างเปิดกระจกวิ่งก็ได้นะครับในกรณีเราทำฐานทำอะไรเงี้ยเราไม่ได้เข้าเมืองบ่อยอะไรบ่อยนะครับแต่ว่ามันก็ต้องซ่อมแหละเพราะว่าถ้าหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยนะถ้าหน้าหนาวปุ๊บอุณหภูมิไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยอุณหภูมิข้างในอุ่นกว่าข้างนอกเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้กระจกเราเป็นมีฝ้าแล้วนะครับมันก็ทำให้ไม่มีระบบแอร์ไล่ฝ้าไล่อะไรมันก็อันตรายเนาะที่เขาแต่ว่าถ้าเซฟน้ำมันเนี่ยผมบอกว่าไม่มีระบบแอร์เซฟมากนะครับเพราะว่ามันต้องมาฉุดไงมาฉุดไอ้คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยครับอันนี้ไดนะข้างบนเนี่ยไดชาร์จนะครับอยู่ข้างล่างนู่นครับคอมเพรสเซอร์โอเค15 นาทีแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเอาลงไว้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือในกรณีเรื่องไอ้ถอดระบบแก๊สนี่ผมก็ยังทำไม่ดีเลยนะครับจริงๆก็ในหัวมันรู้แหละแต่นี้ถ่ายทอดไม่ค่อยเก่งนะครับโอเคถ้าไงเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาทางเมลได้นะครับทักมาทางคอมเมนต์ก็ได้ครับก็ไม่มีอะไรนะเรื่องแอร์ตอนแรกเนี่ยผมปวดหัวกับเรื่องเพชเชอร์สวิตช์เนี่ยนะครับพอดีไปฟังครูบาอาจารย์เขาอธิบายแล้วมันหลายๆท่านก็เขารู้ลึกไงนะเขาที่เวลาเขาอธิบายเหมือนผมแล้วมั้งที่เวลาผมพูดเรื่องถ่านเรื่องอะไรที่พูดไปในทางเคมีปุ๊บเขาก็จะงงเหมือนผมที่เรื่องแอร์เนี่ยเนาะเดี๋ยวเราต้องปรับจูนเข้าหากันโอเคครับประมาณนี้ถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวมีคลิปต่อไปเรื่อยๆอย่าลืมนะครับเรื่องเตาดินไร้ควันเรายังไปต่อนะครับที่อุดรธานีเร็วๆนี้แน่นอนก่อนนี่แหละก่อนปีใหม่นี่แหละผมจะต้องทำงานโรงงานเล็กๆให้ได้แล้วก็สืบสารเรื่องนวัตกรรมเรื่องอินทรีย์นะครับอินทรีย์เคมีที่ใช้กับพืชแล้วก็เดินไปด้วยกันหมายถึงว่าเอาให้ไปคู่กันเลยก็คือเรื่องถ่านเรากับเรื่องพืชเรานะครับโอเคประมาณนี้นะครับไอ้เรื่องอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยคือซื้อได้นะครับไม่แพงนะครับออนไลน์ยิ่งเยอะแยะนะครับมี2 สายด้วยสายไฮเพรสเชอร์เนี่ยสายไฮเพรสเชอร์ก็ดีนะมันจะได้รู้ระบบว่าตอนนี้ระบบอย่างถ้าเกิดคอยร้อนผมตันเนี่ยถ้ามีสายไฮเพรสเชอร์ต่อดูก็รู้แล้วนะครับถ้าความดันมันเกิน250 PSI เนี่ยโอเคละนะครับโอเคแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ